ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Guardian Tale กับรีวิวตัวละคร Listen Android AA72 กันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะเข้ามาในตู้กาชาในรอบหน้าของเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าตัวละครน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าหากพร้อมที่จะรับชมแล้วว่าตัวน้อง AA72 เนี่ยมีความสามารถยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5และคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเยอะๆกันด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่ค่าสเตตัสพื้นฐานของน้อง Little Android AA72 กันก่อนเลยละกันนะครับผมโดยตัวละครตัวนี้นั้นจะเป็นตัวละครธาตุน้ำและมีตำแหน่งอยู่ที่ Damage Dealer ระยะใกล้นะครับซึ่งค่าสเตตัสพื้นฐานของตัวละครของน้องเนี่ยจะมี HP อยู่ที่ 66,113 หน่วยนะฮะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยก็เป็น Damage Dealer ระยะไกลด้วยนะครับส่วนพลังโจมตีจะอยู่ที่ 1,851 อันนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมต่อมาในเรื่องของพลังป้องกันนะครับก็จะอยู่ที่ 330 หน่วยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวและสุดท้ายก็จะมีเปอร์เซ็นต์การตีติดคริติคอลติดตัวมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับอยู่ที่ 4% เช่นกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังมีค่าตัวของ Damage Reduction หรือการลด Damage ที่ได้รับลง 12 หน่วยด้วยนะครับแต่ว่าตัวของค่าสถานะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีผลในเรื่องของการ PVP กับผู้เล่นสักเท่าไหร่แต่จะมีผลเพียงแค่กับมอนสเตอร์เท่านั้นซึ่งมันก็แทบจะไม่มีผลเลยนะครับผมถ้าจะให้พูดตามตรงเนาะผมก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดมากขนาดนั้นนะครับส่วนในเรื่องของสกิลปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลปาร์ตี้ที่เพิ่มอัตราคริติคอลถึง 40% กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีค่าคริติคอลนั้นที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นรูปแบบของการโจมตีปกติของน้อง Listen Android AA72 กันนะฮะซึ่งการโจมตีปกติของน้อง AA72 นั้นจะมีชื่อว่า Water Park นะครับผมซึ่งรูปแบบการโจมตีเนี่ยจะมีถึง2รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่1นะครับผมก็คือสกิลของปืนฉีดน้ำนะครับจะเป็นการยิงปืนฉีดน้ำออกไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วและว่องไวเลยนะครับแถมการโจมตีปกติของเขาเนี่ยก็ไม่มีการติดคูลดาวน์หรือว่าการรีชาร์จกระสุนด้วยนะครับผมทำให้ดาเมจที่จ่ายออกไปเนี่ยสามารถจ่ายได้ต่อเนื่องอย่างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวเลยนะครับแถมยิงไกลอีกต่างหากนะครับผมถือว่าเป็นการโจมตีที่ทำดาเมจได้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับและรูปแบบการโจมตีที่2นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการโจมตีการยิงจรวดน้ำออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยเป็นรูปแบบสกิลที่ยิงได้รวดเร็วแล้วก็ว่องไวกันมากๆเลยนะครับส่วนสกิลจรวดน้ำเนี่ยจะมีการเก็บสแต็กของการโจมตีจรวดน้ำนั้นเก็บได้ทั้งหมด3สแต็กด้วยกันนะครับโดยคูลดาวน์ของสกิลนี้เองเนี่ยก็จะมีการรีชาร์จต่อ1นัดเนี่ยจะอยู่ที่3วินาทีนะครับผมทำให้รูปแบบของการโจมตีของสกิลนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหวังผลได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าดาเมจเนี่ยมันแรงกว่าการโจมตีของปืนฉีดน้ำเนี่ยถึง 5-6 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับเป็นสกิลที่หวังผลได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับการโจมตีด้วยสกิลตัวของจรวดน้ำนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของสกิลอาวุธของตัวของ Listen Android AA72 นะฮะซึ่งจะมีสกิลที่ชื่อว่า Water Boom Festival นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งป้อมปืนนะครับผมลงไปในบริเวณที่เรายืนอยู่และตัวของป้อมปืนเนี่ยก็จะยิงทำความเสียหายแก่ศัตรูที่เข้ามาในบริเวณรอบๆจำนวน3ครั้งด้วยกันนะครับสกิลนี้นะสามารถสร้างดาเมจได้สูงถึง 225% ของพลังโจมตีของตัวของ Android เลยนะครับผมและมีระยะในการชาร์จสกิลเนี่ยจะอยู่ที่6วินาทีเพียงเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นการชาร์จสกิลคูลดาวน์ที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับโดยสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนสกิลเนี่ยมีโอกาสติดสถานะลอยด้วยนะครับผมโดยการโจมตีที่โดนศัตรูถึง3ครั้งนั้นจะสามารถทำให้ติดสถานะได้สูงถึง 51% ด้วยนะครับผมสกิลนี้เนี่ยหลบค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลยและยังสามารถทำให้ตัวของ Android AA72 เนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นการโซนให้กับตัวเองค่อนข้างสูงมากๆจากการตั้งป้อมของสกิลนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้สักเท่าไหร่ขณะที่เราปล่อยสกิลนะครับแถมสกิลเนี่ยก็คูลดาวน์เร็วเพียงแค่6วินาทีเท่านั้นนะครับทำให้ตัวของ Android เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายแล้วก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับผม
สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ Chain Skill นะครับผม Chain Skill เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Midnight Summer นะครับซึ่ง Chain Skill ของ Little Android AA72 นั้นจะต้องเปิดเชนด้วยการทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลอยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะยิงตัวของพลุออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมจำนวน 300%นอกจากนี้เองนะครับหลังจากที่ยิงพลุออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวของ Android AA72 นั้นจะทำการบัฟเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำให้กับตัวเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในปาร์ตี้ด้วยสูงถึง 30% นะครับผมเป็นระยะเวลา 5 วินาทีซึ่งจะเป็นสกิลที่สามารถทำดาเมจได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างรุนแรงมากๆอีกด้วยอีกทั้งยังเป็นสกิลที่ยังบัฟให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวเองเนี่ยในการที่จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำได้สูงขึ้นอีกทำให้ช่วงระยะเวลาที่เขาทำการบัฟตรงนี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็ยังสามารถทำดาเมจได้สูงขึ้นแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของดาเมจตอนที่ยิงออกไปนั้นก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าแรงกว่าตัวของกระสุนน้ำหรือว่าตัวของจรวดน้ำที่เป็นการโจมตีปกติแบบที่2นั้นมากกว่าถึงเกือบ 400% กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวของจรวดน้ำที่เราเห็นในการเทสเนี่ยมันจะทั้งดาเมจอยู่ที่ประมาณ 80,000 ดาเมจนะครับผมแต่ตัวของสกิลเชนต่อเนื่องเนี่ยติดคีย์ทีนึงก็ 380,000 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดาเมจที่ค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับไม่ได้แย่มากขนาดนั้นเนาะถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Passive Skill ของตัวของ Little Android AA72 เมื่อน้องเนี่ยมีระดับถึง 5 ดาวแล้วนะครับผมซึ่ง Passive Skill ของ AA72 นั้นจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่1นะครับผมเมื่อเราทำการโจมตีด้วยตัวของปืนฉีดน้ำนะครับจะทำให้ตัวของ AA72 นั้นมีบัฟในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับจำนวน 15%ซึ่งความสามารถในการบัฟอันนี้สามารถซ้อนทับได้ทั้งหมด 2 ครั้งโดยจะทำให้ตัวของบัฟตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้ AA72 ได้สูงถึง 30% กันเลยทีเดียวนะครับและในตัวของความสามารถที่2นะครับก็จะเป็นความสามารถที่เป็นบัฟเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากการโจมตีด้วยปืนฉีดน้ำกลายเป็นตัวของจรวดน้ำนะครับซึ่งจรวดน้ำพอเรายิงออกไปแล้วนะครับจะทำให้ตัวของบัฟเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครนะครับสูงถึง 15% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีด้วยกันนะครับโดยตัวของสกิลเนี่ยก็ซ้อนทับได้ทั้งหมด 2 ครั้งเช่นกันนะครับก็จะกลายเป็นการโจมตีเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวของจรวดน้ำนั้นมีคูลดาวน์เพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นแต่ตัวของบัฟเนี่ยมันอยู่ได้นานถึง 5 วินาทีเลยทำให้หากเราทำการยิงสกิลจรวดน้ำออกไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้ตัวของบัฟตัวนี้เนี่ยไม่มีทางหายไปอย่างแน่นอนเพราะว่าคูลดาวน์ของบัฟนั้นรีทันนะครับผมแล้วก็กระสุนเนี่ยมันก็สามารถรีได้อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นั้นมีบัฟอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวของ Android AA72 ก็จะเป็นตัวของ Blue Spear นะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมประเภทปืนไรเฟิลนะครับโดยปืนไรเฟิลอันนี้เนี่ยจะมีค่าสเตตัสของปืนเนี่ยจะอยู่ที่ดาเมจธาตุน้ำ895 หน่วยไปจนถึง983 หน่วยนะครับอัตราคริติคอลที่ติดมากับปืนจะมีเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับจำนวนกระสุนเนี่ยก็จะเป็นจำนวนกระสุน3นัดจากสกิลที่2นะครับหรือว่าสกิลของจรวดน้ำนั่นเองนะครับเพราะว่าการโจมตีปกติของน้องเนี่ยไม่มีการติดคูลดาวน์นะครับเพราะฉะนั้นแมกกาซีนของกระสุน3นัดตรงนี้เนี่ยหากนำไปใช้กับตัวละครตัวอื่นหรือว่าสกิลที่2ของ AA72 นั้นก็จะมีเพียงแค่3นัดเท่านั้นนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความเสียหายสกิลนะครับจะเพิ่มได้ทั้งหมด 22% นะครับก็ทำให้พวกสกิลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติจรวดน้ำหรือสกิลอาวุธรวมถึงเชนสกิลเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกมากๆเลยนะครับมีเลือดให้ด้วยนะครับผม 20% ถือว่าเป็น HP ที่ค่อนข้างบวกเยอะมากๆเลยนะครับความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธอีก 18% ทำให้ตัวของป้อมปืนของ Android AA72 นั้นสามารถคูลดาวน์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมตัวของออปชั่นเสริมที่จะมีในเรื่องของการบวกดีเฟนส์ให้อีก 18% นะครับซึ่งเดิมทีแล้วสำหรับตัวละครดาเมจดิลเลอร์ระยะไกลที่มีพลังป้องกันอยู่ที่330 หน่วยที่ได้ดีเฟนส์เพิ่มเติมมาจากตัวของอาวุธอีก 18% เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึงค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับดีเฟนส์โดยรวมเนี่ยเกือบจะ400 หน่วยกันเลยนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่นับในเรื่องของการใส่เครื่องประดับเนาะต่อมานะครับในเรื่องของการข้ามขีดจำกัด 5/5 แล้วนะครับผมถือว่า
การเอาค้อนเขียวหรืออาวุธซ้ำเนี่ยมาทำการข้ามขีดจำกัดจะทำให้ตัวของพลังโจมตีตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับก็จะทำให้ตีแรงขึ้นอีกนะครับบวกกับตัวของพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวของตัวละครตัวนี้เนี่ยตีแรงขึ้นมากๆเลยและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเลเวลของสกิลอาวุธจะบวกขึ้นอีก4เลเวลนะครับหากเราใช้งานไอเทมชิ้นนี้กับตัวของ Listen Android AA72 นั่นเองนะครับผมส่วนสุดท้ายแล้วนะครับตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมีออปชันพิเศษหรือว่าความสามารถพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับเมื่อเราทำการใช้งานไอเทมชิ้นนี้กับตัวของ Listen Android AA72 นะครับซึ่งความสามารถเนี่ยจะมีทั้งหมด2ความสามารถด้วยกันนะครับความสามารถแรกก็คือเมื่อเราทำการยิงปืนฉีดน้ำโดนเป้าหมายจะทำให้ตัวละครตัวเราเนี่ยได้รับในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น20% นะครับเป็นเวลา3วินาทีด้วยกันนะครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยทำให้ตัวของ Listen Android AA72 ในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆที่ต้องใช้ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เยอะๆเนี่ยทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถหลบหลีกและหลบหนีได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยทีเดียวนะครับยิ่งเคลื่อนที่ไวอีกฝ่ายก็จับเราได้ยากนะครับผมและยังมีสกิลโซนนู่นนี่นั่นอีกจากสกิลอาวุธนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเล่นได้คล่องตัวและน่ารำคาญมากเลยทีเดียวนะครับต่อมาความสามารถที่2นะครับจะเป็นความสามารถในการบูสต์ดาเมจเพิ่มเติมนะครับซึ่งความสามารถในการบูสต์ดาเมจเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสกิลที่คอมโบกันจากการโจมตีปกตินะครับโดยการที่เรานั้นยิงปืนฉีดน้ำใส่ตัวของเป้าหมายนะครับและเป้าหมายนั้นจะต้องเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่ได้รับดาเมจของปืนฉีดน้ำด้วยนะครับก็จะทำการมาร์คสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงกลมอยู่บนตัวเป้าหมายนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการล็อกทาร์เก็ตนั่นเองนะครับโดยจะส่งผลทำให้สกิลของจรวดน้ำนั้นล็อกเป้าไปยังเป้าหมายนี้อย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนี้เองนะครับผมการที่เรายิงจรวดน้ำใส่เป้าหมายที่โดนล็อกทาร์เก็ตอยู่จะทำให้ตัวของเป้าหมายนั้นได้รับดาเมจเพิ่มเติมขึ้นอีก 60% นะครับผมทำให้ดาเมจที่เรายิงออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับโดยรูปแบบของการเล่นตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเล่นในการที่ยิงธรรมดาสลับกันกับการที่ยิงตัวของจรวดน้ำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวของปืนใหญ่น้ำในการตั้งโซนพื้นที่ให้ตัวเองมีพื้นที่ในการยิงในการเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเรามาสรุปข้อมูลตัวละครของ Listen Android AA72 กันดีกว่านะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นเป็น Damage Dealer ระยะไกลที่มีพลังโจมตีค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับผมนอกจากนี้เองพลังป้องกันก็สูงมีในเรื่องของการโจมตีคริติคอลที่ติดมาเริ่มต้นรวมของสกิลปาร์ตี้ที่เพิ่มโอกาสการตีติดคริติคอลด้วยทำให้โดยพื้นฐานแล้วตัวละครตัวนี้ถือว่ามีดาเมจแรงโดยธรรมชาติของตัวมันเองแล้วนะครับผมต่อมานะครับในเรื่องของการโจมตีปกติที่มี2รูปแบบนั้นนะครับและมีการบัฟจากส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบัฟจาก50ตอน5ดาวที่จะเพิ่มในเรื่องของพลังป้องกันและการเพิ่มของพลังโจมตีนะครับรวมถึงความสามารถของอาวุธประจำตัวที่ติดมาเพิ่มเติมด้วยทำให้ตัวของ Listen Android AA72 นั้นมีความสามารถในการเล่นคอนเทนต์อารีนาได้ค่อนข้างสูงมากๆจากดาเมจที่แรงเวอร์ๆนะครับผมสกิลยิงได้อย่างต่อเนื่องและว่องไวนะครับมีการบัฟพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมากนะครับตัวละครตัวนี้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เวลามีใครที่มักจะนำมาเล่นทีมดาเมจระยะไกลนั้นจะหยิบและจับมาค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่โซนพื้นที่ได้และยิงแรงมากๆเลยนะครับและในเรื่องของสกิลอาวุธเองนะครับอย่างตัวของ Waterbomb Festival เนี่ยก็ยังโซนพื้นที่ได้ค่อนข้างดีจากการตั้งป้อมนะครับแล้วก็คูลดาวน์ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับผมมันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้นั้นเล่นได้ง่ายสุดๆไปเลยนะครับส่วนในเรื่องของเชนสกิลอย่าง Midnight Summer นั้นเป็นสกิลที่ดาเมจค่อนข้างแรงอยู่มากๆนะครับซึ่งมันยังเพิ่มในเรื่องของการบูสต์ดาเมจธาตุน้ำให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ตัวละครของ Android AA72 นั้นสามารถเล่นในคอนเทนต์อื่นๆได้อีกหากไปกับตัวละครที่เป็นทีมธาตุน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมธาตุน้ำระยะใกล้หรือระยะไกลก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นในทีมระยะไกลนั้นจะส่งผลให้การเพิ่มดาเมจนั้นค่อนข้างดีกว่ารวมถึงการตีบอสเองนะครับตัวของ AA72 นั้นก็ยังสามารถทำได้ดีเช่นกันนะครับจากการที่มีบัฟต่างๆที่สามารถอยู่ได้ตลอดการต่อสู้และอย่างในเรื่องของการบูสต์ดาเมจจากสกิลอาวุธตัวของจรวดน้ำนู่นนี่นั่นและการบูสต์เชนสกิลให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการหยิบมาเล่นทีมตีบอสมากๆเช่นกันเพราะทีมธาตุน้ำนั้นในเรื่องของตัวละครดาเมจของทีมธาตุน้ำเนี่ยยังมีตำแหน่งในการเล่นไม่ครบก็สามารถลองสลับสับเปลี่ยนมาเล่นได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมหากใครที่จะต้องการหาดาเมจดีลเลอร์ธาตุน้ำสักตัวเข้ามาภายในทีมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบอกกันก่อนเลยละกันนะครับว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบเปิดจะดีกว่าจนกว่าจะมีข้อมูลของตัวละครคอลแลบที่จะเข้ามานะครับผมภายใน 4-5 วันนี้นะครับเดี๋ยวผมปล่อยข้อมูลของตัวละครคอลแลบเมื่อไหร่เราค่อยตัดสินใจเปิดกันอีกทีนึงละกันนะครับผมถ้าหากว่าตัวคอลแลบนั้นมันไม่ได้เก่งมากหรือว่าใครไม่ได้คิดจะสะสมอยู่แล้วเนาะก็ให้รอตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะมีติด ID เอาไว้มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งในโหมดอารีนามากๆเลยทีเดียวนะครับผมและเป็นตัวละครที่นำไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับตัวละคร Listen Android AA72 เนาะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆรวมถึงคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวละครครั้งหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ